นิทานเสียงบายคุณป้าเรื่องบัวกับเรื่องพิศวงตอนที่สองบัวเป็นเด็กหญิงอายุ12 ปีเธอมักจะมองเห็นอะไรแปลกๆที่คนในครอบครัวบอกว่าเป็นจินตนาการของเธออย่างเช่นรูปวาดสีน้ำมันในห้องนั่งเล่นที่คุณยายได้มาเมื่อนานมาแล้ว มันเป็นรูปของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆกำลังเลี้ยงห่านอยู่ในสวนหน้าบ้าน บัวชอบรูปนี้มาก เพราะเธอไม่เคยเลี้ยงห่านมาก่อน เธอคิดว่าเด็กผู้หญิงในรูปจะต้องสนุกอยู่แน่ๆ ต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป บัวพบว่าเด็กผู้หญิงในรูปนั้นโตขึ้นเรื่อยๆ และกลายเป็นหญิงสาวสวยคนหนึ่ง ตอนนี้เธอนั่งเล่นชิงช้าอยู่ใต้ต้นไม้ บัวรู้สึกประหลาดใจจึงบอกทุกคนในครอบครัวแต่ทุกคนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารูปมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเป็นรูปผู้หญิงไม่ใช่รูปเด็กหญิงนั่นทำให้บัวรู้สึกประหลาดใจมากขึ้นกว่าเดิมและบัวก็ไม่พูดอะไรอีกเวลาผ่านไปรูปหญิงสาวกลายเป็นหญิงชรานั่งม้าโยกอยู่หน้าบ้านบัวเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของรูปภาพนั้นสุดท้าย เมื่อบัวมองไปยังรูปอีกครั้งก็ไม่เหลือร่องรอยใดๆของหญิงชราอีกเลย มีเพียงภาพกระท่อมเล็กๆและห่านฝูงหนึ่งอยู่หน้าบ้านเท่านั้น ในวันที่อากาศดีวันหนึ่งบัวมีนัดกับกุหลาบซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนทั้งคู่นัดกันมาเล่นที่ป่าใกล้บ้านของกุหลาบบัวมานี่สิ เมื่อบัวเดินมาถึงชายป่าก็พบกับกุหลาบซึ่งมีผ้าคลุมไว้ที่หัวกวักมือเรียกเธอให้เข้าไปหาเป็นอะไรไปน่ะทำไมต้องคลุมผ้าด้วยบัวถามด้วยความสงสัยกุหลาบมีสีหน้าไม่ดีเธอดึงผ้าคลุมออกพลางพูดเสียงสะอื้นเมื่อเช้าเราตื่นขึ้นมาก็เป็นแบบนี้แล้ว เมื่อปราศจากผ้าคลุมบัวพบว่าบนหัวของกุหลาบปรากฏดอกไม้ดอกหนึ่งเป็นดอกตูมเล็กๆอยู่บนหัวของกุหลาบนั่นอะไรน่ะเอาดอกไม้มาติดบนหัวทำไมบัวพูดพลางเอื้อมมือไปดึงดอกไม้ออกโอ๊ยกุหลาบร้องด้วยความเจ็บปวดบัวตกใจรีบปล่อยมือเป็นอะไรมากไหมเราขอโทษบัวรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนเจ็บ มันเอาไม่ออกหรอก เราลองดึงแล้ว เจ็บมากเลยเวลาดึง กุหลาบพูดพลางเช็ดน้ำตาที่เล็ดออกมา เด็กหญิงทั้งคู่ช่วยกันคิดและปรึกษากันว่าจะทำอย่างไร ในที่สุดก็ตกลงใจจะไปหาหลวงพ่อที่วัด เพราะคิดว่านี่เป็นเรื่องเหนือธรรมชาติ ในขณะที่กำลังจะเดินไปวัดนั่นเอง บัวเหลือบไปเห็นดอกไม้บนหัวของกุหลาบ มันกำลังเริ่มบานแล้ว กุหลาบมันเป็นกุหลาบล่ะบัวอุทานก็ใช่น่ะสิเราก็กุหลาบไงไม่ใช่บนหัวของเธอมันเป็นดอกกุหลาบล่ะบัวพูดพลางชี้ไปที่ดอกไม้บนหัวของเพื่อนซึ่งขณะนี้มันเบ่งบานเป็นดอกกุหลาบสวยงามส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วบริเวณเด็กหญิงผู้ซึ่งมีชื่อเดียวกับดอกไม้บนหัวทำหน้าเหวอ ขณะที่กำลังเอื้อมมือจะไปจับดอกไม้นั่นเอง ทันใดนั้นเสียงหึ่งก็ดังไปทั่วบริเวณ ปรากฏฝูงผึ้งขนาดใหญ่กำลังบินมาหาทั้งคู่ บัวเห็นเป็นคนแรกแล้วร้องด้วยความตกใจวิ่งหนีเร็วผึ้ง ทั้งคู่วิ่งแยกจากกัน แต่ปรากฏว่าฝูงผึ้งบินไล่ตามกุหลาบเพียงคนเดียวเท่านั้น บัวเบิกตาโพลงแล้วตะโกนบอกให้เพื่อนวิ่งหนีลงคลองที่อยู่ใกล้ๆ กุหลาบกระโดดตูมลงน้ำไป ร่างจมลงไปในคลองทันที บัวมองตามเพื่อนอย่างตะลึง ในไม่ช้าก็ปรากฏดอกกุหลาบขนาดใหญ่ลอยขึ้นมาบนน้ำฝูงผึ้งบินถึงกุหลาบดอกนั้นราวกับหิวโหยมานาน สักพักก็ไม่เหลือแม้แต่กลีบดอกสักอัน จากนั้นฝูงผึ้งก็บินจากไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น บัวมองไปไกลๆพบว่ากุหลาบเพื่อนของเธอว่ายน้ำขึ้นไปที่ฝั่งตรงข้ามเรียบร้อยแล้ว บนหัวไร้ร่องรอยของดอกไม้ใดๆราวกับว่ามันไม่เคยอยู่ตรงนั้นมาก่อน เด็กหญิงทั้งสองต่างมองตากันข้ามคลองด้วยความฉงนงงงวยว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนกันแน่
วันหนึ่งบัวรู้สึกไม่ค่อยสบายเธอมึนหัวเป็นอย่างมากจึงขออนุญาตครูไปนอนพักที่ห้องพยาบาลเธอห่มผ้าและนอนหลับไปอย่างรวดเร็วเธอรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงเรียกนี่นี่บัวลืมตาขึ้นด้วยความสลึมสลือพลางมองไปเห็นเด็กหญิงอีกคนนอนห่มผ้าอยู่เตียงถัดไปเป็นอะไรมาน่ะไม่สบายมาหรอเด็กหญิงถามบัว เออมึนหัวน่ะ ตอนนี้กี่โมงแล้ว ใกล้จะเที่ยงแล้วล่ะ นี่ เธอรู้อะไรไหม ห้องพยาบาลนี้มีผีด้วยนะ อยู่ดีๆ เด็กหญิงก็เปลี่ยนเรื่องคุยอย่างกระทันหัน บัวยังรู้สึกมึนหัวอยู่ จึงตอบไปอย่างไม่ใส่ใจว่าหรอ เป็นผีขี้เหงาด้วยนะ มันจะชอบหาคนมาอยู่เป็นเพื่อน เด็กหญิงยังคงเล่าเรื่องราวเขย่าวขวัญในห้องพยาบาลต่อไป บัวได้แต่ส่งเสียงตอบรับเพราะเธอยังมึนหัวอยู่ สักพักบัวเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ เมื่อปรับสายตาให้ชัดขึ้น บัวพบว่าเด็กหญิงคนนั้นมีเพียงส่วนหัวที่โผล่นูนออกมาจากผ้าห่ม แต่ส่วนที่อยู่ใต้ผ้าห่มกลับแบนราบราวกับไม่มีร่างกายอยู่ใต้ผ้าห่มนั้น บัวกระพริบตาปริบๆแล้วพูดว่าจะเที่ยงแล้วเราไปกินข้าวก่อนนะ แล้วเธอก็ลุกจากเตียงรีบออกมาจากห้องพยาบาลทันที ก่อนจะพ้นห้องพยาบาลบัวได้ยินเสียงพูดไล่หลังมาว่าถ้าป่วยอีกเมื่อไหร่ก็แวะมานอนที่นี่อีกนะ